เมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงไม่มีใครสามารถเอาทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของใดๆที่นอกกายติดตัวไปได้เลยเราเกิดมาก็มาตัวเปล่าและเกิดมาคนเดียวและเมื่อต้องจากไปก็จากไปคนเดียวและจากไปอย่างตัวเปล่าเช่นกันสิ่งเดียวที่ตามเรามามีเพียงกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วที่เราได้กระทำไว้มันก็ต้องติดตามตัวเราไปทรัพย์ภายนอกอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราวแต่คุณงามความดีจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติดังนั้นก่อนวันที่จะจากโลกนี้ไปจงรีบสร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นให้ใจได้จดจำเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่เราสามารถนำติดตัวไปได้ก็คือความดีหรือบุญที่เราได้กระทำไว้ในชีวิตนี้เท่านั้นเอง